ารกกว่า1 ล้านคนเสียชีวิตในครรภ์แม่เพราะมลพิษในอากาศPM 2.5 ที่คุณแม่สูดเข้าไปเนี่ยสามารถเจอในปอดและในสมองของทารกคนนั้นด้วยการที่คุณสูด PM 2.5 ทำให้เราชีวิตสั้นลง 1.7 ปี 1.7 ปีการที่คุณใช้ชีวิตในพื้นที่ที่มี PM 2.5 สูงในระยะเวลา1 เดือนเท่ากับสูบบุหรี่150 มวนเลยนะ PM 2.5 ไม่ได้แค่ทำลายปอดของเราแต่ส่งผลต่อระบบหลอดเลือดหัวใจหลอดเลือดสมองและเพิ่มความเสี่ยงการเป็นโรคอัลไซเมอร์ด้วย PM 2.5 เป็นฆาตกรเงียบค่อยๆเข้าร่างกายของเราทำลายเราทีละนิดแต่ถ้าเรารู้ทันมันก่อนเราสามารถชนะมันได้เริ่มต้นที่การป้องกันครับใส่หน้ากากอนามัยการเลือกเครื่องกรองอากาศสมุนไพรไทยเนี่ยก็มีหน้าที่ขับของเสียออกจากร่างกายอันแรกก็คือสิ่งที่น่ากลัวไม่แพ้มลภาวะนอกบ้านก็คือมลภาวะในบ้านไม่ว่าจะเป็นการจุดเทียนฝุ่นเล็กๆหรือเวลาที่ห้องของเรามันร้อนมากๆแล้วมันมีความอับมันส่งผลกระทบต่อร่างกายเราไงบ้างโรคแรกเขาเรียกว่าโรคตึกเป็นพิษน้ำตาไหลคัดจมูกหายใจเริ่มแสบไอคันคอเริ่มมีผื่นขึ้นปวดศีรษะมึนงงคลื่นไส้อาเจียนบางครั้งอาจจะต้องไปโรงพยาบาลเลยทีเดียวเทียนหอมอาจเป็นมลพิษกระตุ้นภูมิแพ้และทำให้ฮอร์โมนเสียสมดุลถ้าคุณได้เทียนหอมที่มาจากพาราฟินกลิ่นสังเคราะห์อะไรต่างๆพวกนี้มันก็จะมีสารระเหยออกมาเป็นพิษต่อสุขภาพนานๆเข้าเป็นสารก่อมะเร็งได้สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Doctor's Talk Podcast ที่หมอและผู้เชี่ยวชาญทางด้านสุขภาพจะมาพูดคุยประเด็นเรื่องสุขภาพต่างๆอยู่กับผมหมอจิมมี่แพทย์ผู้เชี่ยวชาญทางด้านเวชศาสตร์ป้องกันและหมอเอมมี่แพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านเวชศาสตร์ป้องกันช่วงสิ้นปีแบบนี้หลายคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยอาการภูมิแพ้กำเริบมาอีกแล้วและไม่นานมาเนี้ยโรคไอกลของเด็กเนี่ยก็กลับมาด้วยโควิดหลายคนเป็นแล้วเป็นเล่าแต่เราต้องเข้าใจก่อนว่าหนึ่งในปัจจัยที่ทำให้เกิดโรคพวกนี้คือเรื่องของมลพิษ PM 2.5 หลายคนอาจจะคิดว่า PM มาอีกแล้วเบื่อจังตอนนี้ไม่เห็นเป็นไรเลยใช่สุขภาพตอนนี้ไม่เป็นไรแต่ถ้าอีก2 ปีข้างหน้าคุณยังสูดดม PM 2.5 โดยไม่ป้องกันสุขภาพของคุณจะแย่มากยิ่งขึ้นอีกใช่วันนี้หมอเลยอยากพูดเกี่ยวกับการป้องกันตัวเองจาก PM 2.5 แบ่งเป็นการป้องกันตัวเองในระยะสั้นเช่นการไอเรื้อรังเป็นภูมิแพ้หรือจากการป้องกันตัวเองในระยะยาวการเป็นมะเร็งปอดการเป็นโรคหลอดเลือดหัวใจและสมองเป็นต้นการที่คุณใช้ชีวิตในพื้นที่ที่มี PM 2.5 สูงในระยะเวลา1 เดือนเท่ากับสูบบุหรี่150 มวนเลยนะเรารู้ไหมว่าการที่คุณสูด PM 2.5 เนี่ยทำให้เราชีวิตสั้นลง 1.7 ปี 1.7 ปีเกือบเท่ากับ2 ปีเลยนะจริงคราวนี้ก่อนที่เราจะไปดูก่อนว่า PM 2.5 มันทำอะไรกับร่างกายเราบ้างเราต้องเข้าใจก่อนว่า PM 2.5 คืออะไรคำว่า PM ย่อมาจากคำว่า particulate matter แล้ว 2.5 คือหน่วยยูนิตละกัน 2.5 ไมครอนเพราะฉะนั้นไอตัวไมครอนเนี่ยมันเล็กมากๆเล็กขนาดไหนหรอก็คือพูดง่ายๆมันคือ1 ใน 25 จุดผ่านศูนย์กลางของเส้นผมของเราเส้นผมเราเล็กมากถูกไหม1 เส้นอันนี้10 เส้นแล้วใน1 ส่วนของ25 1 ส่วน 25เลยเหรอของเส้นผ่านศูนย์กลางเส้นผมมันเล็กแบบมันลอยในอากาศได้เลยเพราะฉะนั้นเนี่ยคือเราสูดมันเข้าไปขนที่มันอยู่ในจมูกของเราก็ยังป้องกันไม่ได้เพราะฉะนั้นเวลาที่เราโดน PM 2.5 แล้วเราดมมันเข้าไปเนี่ยคือมันผ่านเข้าไปเลยนะไอ้ขนจมูกเราหรือการป้องกันป้องกันไม่ได้แล้วคราวนี้พอเราดมมันเข้าไปปุ๊บเพราะฉะนั้นมันก็เข้าไปในปอดของเราและเข้าไปในกระแสเลือดของเราได้อย่างรวดเร็วแต่ต้องเข้าใจก่อนว่า PM 2.5 เนี่ยมันไม่ได้เอามาแค่ฝุ่นนะมันเอาสารอย่างอื่นมาด้วยสารโลหะหนักก็ลอยมาด้วยแล้วรู้ไหมว่ามันลอยได้ไกลขนาดไหนคือมันเบามากแล้วมันไกลขนาดไหน100 เมตร1,000 กิโลเมตร 1,000 กิโลเมตร 1,000 กิโลเมตรเพราะฉะนั้นมันไกลมากเลยนะมันไกลมากเพราะฉะนั้นคนที่อยู่ในพื้นที่ที่ PM 2.5 สูงมันอาจจะล่องมาจากจังหวัดไหนก็ได้ถูกไหมแล้วคุณก็ดมมันเข้าไปแล้ว PM 2.5 มันเป็นสิ่งใหม่เหรอคือมันมีมานานแล้วนะแต่ทำไมคนเพิ่งมาสนใจในตอนนี้จริงๆต้องบอกว่า PM 2.5 มีมานานมากแล้วก็คือถ้าเราไปดูในตารางหรือว่าในประวัติศาสตร์ของบ้านเรามันมีเป็นหลาย10 ปี50-60 ปีละเพียงแต่ว่าณปัจจุบันเนี่ยคนคอนเซิร์นมากยิ่งขึ้นเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพก็คิดว่าทำไมแบบ PM 2.5 เพิ่งมาหรอแล้วมันเพิ่งมีแต่จริงๆแล้วเราพูดมาเป็น10 ปีละคราวนี้ก็บอกก่อนว่าเมืองไทยเรามันเป็นพื้นที่ที่เขาเรียกว่าความดันอากาศมันเปลี่ยนไปช่วงหน้าหนาวกับหน้าร้อนเนาะช่วงนี้จะเป็นทำให้มันมีความดันอากาศเปลี่ยนไปเลยทำให้ PM มันขังอยู่ในเมืองพูดอย่างนี้ปกติแล้ว PM เวลามันมีการ
เกิดขึ้นมันก็จะล่องลอยไปที่อากาศเหมื แล้ว อ ก็ นที่หมอจิมมี่พูด ลมก็พัดไป แต่ช่วงหน้าหนาวเนี่ยประเด็นคือมันไปไม่ได้เพราะมันมีความกดอากาศมันดันลงมาพอดันลงมาปุ๊บ PM ก็เลยอยู่ในเมืองที่จะเจอได้บ่อยๆในบ้านเราก็คือกรุงเทพเชียงใหม่ประเด็นคือมันเกิดจากอะไรถ้าเป็นในเมืองอ่ะในกรุงเทพก็คือพวกควันท่อไอเสียการก่อสร้างอุตสาหกรรมต่างๆเนี่ยทำให้มีค่อนข้างเยอะแต่ถ้าเป็นในต่างจังหวัดเช่นในเชียงใหม่ภาคเหนือแล้วก็ภาคอีสานเนี่ยต้องบอกว่าเป็นการเผาไหม้เพราะมันอากาศหนาวเนาะมันอากาศหนาวแล้วประเด็นคือบ้านเราแบบ1ปลูกอ้อยเยอะเนาะแล้วก็อาจจะมีฟาร์มข้าวโพดอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราจะต้องเผาทำให้เหมือนกับเขาจะปลูกพืชใหม่ไงประเด็นคือเผาช่วงที่มันมีอากาศต่ำใช่ปะก็จะทำให้ PM เนี่ยล่องลอยอยู่ในพื้นที่นั้นค่อนข้างเยอะทำให้เรามีปัญหาเรื่องนี้มาหลายๆปีงั้นถ้า PM 2.5 ที่เราบอกว่าสูงมากเกิดจากการเผาไหม้เนี่ยเราสามารถหยุดการเผาไหม้ได้ไหมคิดว่าไม่ได้คงยากมากในบ้านเราจริงเพราะว่าการเผาไหม้เนี่ยต้องบอกก่อนว่าบ้านเราเป็นประเทศเกษตรกรรมเนาะเกษตรกรรมแล้วประเทศเกษตรกรรมก็หมายความว่าชาวไร่ชาวนาเขาต้องใช้พื้นที่ในการปลูกอะไรต่างๆพอการหมดฤดูกาลเนี่ยการที่จะปลูกพืชใหม่ๆง่ายที่สุดก็คือการเผาทำให้เราสามารถได้พื้นที่โล่งแล้วก็ปลูกอะไรใหม่ๆได้เพราะว่าถ้าไม่เผาเราก็ต้องมานั่งเกี่ยวนั่งถอนนั่งคือมันใช้เวลานานมากหรือใช้ยาฆ่าหญ้าอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันเป็นไปไม่ได้เลยปัญหาการเผาป่าที่เราไม่สามารถแก้ได้ก็คือว่าประเทศเราส่งออกอ้อยเป็นอันดับ2ของโลกแปลว่าเราปลูกเยอะมากไงพอปลูกเยอะมากคุณก็ต้องทำลายการทำลายเพื่อปลูกอะไรใหม่ๆวิธีที่ประหยัดแล้วก็เร็วที่สุดก็คือการเผาคราวนี้พอเผาปุ๊บคุณก็ปลูกใหม่ได้เลยก็ทำเม็ดเงินได้ประเด็นคือถ้าเราจะหยุดเผาจะทำยังไงดีมันเป็นปัญหาระดับชาติที่ทางภาครัฐต้องเข้ามาช่วยแต่ก็อยากบอกว่าถ้าเราสามารถหยุดตรงนี้ได้แล้วมันจะสามารถแบบช่วยลด PM จากทางภาคเหนือเงี้ยภาคตะวันออกเฉียงเหนือได้ค่อนข้างเยอะมีอีกประเด็นนึงก็คือถ้าบ้านเราไม่เผาเองการเผาจากประเทศเพื่อนบ้านก็มาอยู่ดี แล้วคราวนี้เมื่อกี้หมอเอมี่บอกว่าอันนี้ของภาคเหนือภาคข้างบนเนาะแล้วภาคกลางล่ะที่มันมี PM 2.5 มันเกิดมาจากอะไรอะครับภาคกลางเราไม่ได้ปลูกอ้อยเนาะภาคกลางภาคกลางก็คือมีปลูกบ้างแต่ว่าถ้าเราดูแบบพวกแบบว่าสระบุรีอะไรอย่างเงี้ยมันจะเป็นด้านอุตสาหกรรมเข้ามาละอุตสาหกรรมบ้านเราแถบนั้นก็จะเป็นพวกปูนซีเมนต์ก็ทำให้มีเหมือนกับว่า PM ค่อนข้างเยอะเหมือนกันถ้าใครอยู่บริเวณสระบุรีก็จะได้ PM เยอะเป็นพิเศษช่วงแบบหน้าหนาวหรือก่อนเข้าหน้าร้อนอย่างเงี้ยส่วนในกรุงเทพไม่เหมือนกันในกรุงเทพเราไม่ได้มีแบบปลูกหญ้าปลูกอะไรมากมายแต่ว่าเรามีด้านรถติดเชื้อเพลิงที่เผาไหม้ทุกวันจากท่อไอเสียก็คือทำให้เกิด PM เหมือนกันแล้วถ้าเราแบบรถติดเป็นวันๆอย่างอยู่บนท้องถนน1ชั่วโมง2ชั่วโมงกี่ล้านคันต่อวันใช่ไหมก็ทำให้เกิด PM เหมือนกันแล้วก็มองไปมุมไหนของกรุงเทพก็มีสิ่งก่อสร้างใหม่ขึ้นตลอดใช่การที่คุณจะก่อสร้างใหม่หรือคุณจะอะไรนะทำลายตึกเก่าๆทิ้งทุกอย่างเกิด PM หมดเลยฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ทำให้คนกรุงเทพสูบ PM ไปเยอะมากๆจากการที่ไปสำรวจล่าสุดก็คือดูในเว็บไซต์เนาะก็บอกว่ากรุงเทพณปัจจุบันวันนี้ตอนเดือนพฤศจิกเนี่ยเราพบว่ากรุงเทพมี PM สูงเป็นอันดับ37ของโลกนะ37เลยแต่ว่านอกจากกรุงเทพแล้วก็มีอีกเมืองนึงน่าสนใจเชียงใหม่ใช่เชียงใหม่เหมือนกันเพราะว่าเชียงใหม่เป็นแอ่งกระทะไงพอเป็นแอ่งกระทะปุ๊บแล้วเชียงใหม่ก็คือมีเผาอะไรต่างๆใช่ไหม PM ก็อยู่ในนั้นก็เลยทำให้เชียงใหม่เป็นจังหวัดที่มี PM สูงมากเช่นเดียวกันสิ่งที่น่ากลัวไม่แพ้มลภาวะนอกบ้านก็คือมลภาวะในบ้านไม่ว่าจะเป็นการจุดเทียนฝุ่นเล็กๆหรือเวลาที่ห้องของเรามันร้อนมากๆแล้วมันมีความอับซึ่งเป็นอันตรายต่อเด็กและผู้สูงอายุเช่นเดียวกันเราต้องเข้าใจก่อนว่ามลภาวะในบ้านอันนี้ขอพูดถึงว่าทั้งอาคารโรงเรียนทุกอย่างที่มันอยู่อินดอร์ข้างในละกันแต่ไม่ได้อยู่ข้างนอกต้องถามก่อนว่าคนส่วนมากเนี่ยอยู่นอกบ้านหรืออยู่ในบ้านหมอเอมี่อยู่ในบ้านดิใช่90%เนี่ยคนส่วนมากเวลาทั้งวันเนาะก็จะอยู่ในบ้านหรือในอาคารเป็นหลักคราวนี้เราต้องบอกว่ามลพิษมันจะมีได้ไงจริงๆมลพิษพวกนี้ที่อยู่ในอาคารมันแบ่งออกมาเป็นทั้งหมด3ประเภทด้วยกันอันแรกเรียกว่ามลพิษทางชีวภาพมีอะไรบ้างก็คือสิ่งมีชีวิตหรือไม่มีชีวิตก็ได้เช่นเชื้อแบคทีเรียเชื้อไวรัสเชื้อราฝุ่นต่างๆหรือไม่ก็ทั้งละอองพวกเกสรดอกไม้พวกนี้เนี่ยถ้าเราดูแลรักษาบ้านหรืออาคารเราไม่ดีเชื้อโรคพวกนี้ก็ก่อขึ้นได้ขอยกตัวอย่างที่ผ่านมาน้ำท่วมที่จังหวัดอะไร
เชียงใหม่เชียงรายถูกไหมครับเวลาน้ำท่วมมากๆแล้วน้ำหายสิ่งที่เกิดมาในบ้านเกิดอะไรก็พวกเศษต่างๆและถ้าคุณดูแลความชื้นไม่ดีเชื้อราตามมาอันนี้เป็นต้นเลยนะมลพิษในอาคารอันที่สองคือมลพิษจากสารเคมีพวกนี้เช่นอะไรบ้างก็คือจากเฟอร์นิเจอร์ไม้ตกแต่งการแต่งบ้านต่างๆมันก็จะแบ่งออกมาเป็นไม่ว่าสารเคมีคาร์บอนไดออกไซด์แก๊สคาร์บอนมอนอกไซด์สารเคมีระเหยง่ายนะครับเนาะแล้วก็ไนตริกออกไซด์ซึ่งสารพวกนี้มาจากสิ่งก่อสร้างที่อยู่ในอาคารและอันสุดท้ายคือมลพิษทางอนุภาคเนี่ยคือได้จากข้างนอกอากาศเข้ามาข้างในบ้านไม่ว่าจะเป็น PM 2.5 อันนี้คือขนาดเล็กมากถูกไหมหรือ PM 10 ก็คือเป็นควันที่เราเห็นใหญ่ๆจากอุตสาหกรรมแล้วอยู่ดีมันลอยเข้ามาในบ้านเพราะฉะนั้นเนี่ยคือ3ประเภทของมลพิษที่เราสามารถเจอในอาคารได้แล้วมันส่งกับผลกระทบต่อร่างกายเราไงบ้างคืออาการเบื้องต้นเนี่ยเหมือนทั่วๆไปแล้วกันเนาะเหมือนคนที่ไปเจอมลพิษข้างนอกก็อย่างเช่นจามบ้างคัดจมูกบ้างน้ำตาไหลบ้างอันเนี้ยทั่วไปอยู่แล้วแต่ถ้าเรามาพูดถึงว่าเจาะจงของโรคในอาคารละกันมีทั้งหมด3โรคด้วยกันโรคแรกเขาเรียกว่าโรคตึกเป็นพิษคืออะไรภาษาอังกฤษเราเรียกว่า sick building syndrome คำว่าซินโดรมคืออาการหลายๆอย่างรวมกันถูกไหมครับไม่ว่าจะเป็นมลพิษประเภทไหน1 2 3รวมกันเนี่ยอาการจะมีทั้งหมด5ประเภท1เริ่มจากตาน้ำตาไหล2คัดจมูก3เรื่องของการหายใจเริ่มแบบแสบไอคันคอนะครับเนาะอันที่4เริ่มมีผื่นขึ้นนะครับเนาะและ5เนี่ยก็คือจะเป็นอาการของพวกปวดศีรษะมึนงงคลื่นไส้อาเจียนด้วยอันนี้เราเรียกว่า sick building syndrome อันแรกแล้วกันนะครับเนาะอันที่2เรียกว่าโรคจากมลพิษในอาคารหรือ building related illness ซึ่งอันนี้หมายความว่าคุณมีอาการอันแรกนะเหมือนกันเลยเหมือนเมื่อกี้ที่มีน้ำตาน้ำมูกอะไรต่างๆเหมือนกันแต่เพิ่มไปมากกว่านั้นทำให้คุณมีไข้เริ่มมีอาการหายใจไม่ออกคือเป็นหนักมากขึ้นนะครับเนาะและบางครั้งอาจจะต้องไปโรงพยาบาลเลยทีเดียวอันสุดท้ายก็เป็นโรคหลายๆคนที่อาจจะเป็นอยู่แล้วก็ได้ไม่ว่าจะเป็นโรคหอบหืดหรือโรคภูมิแพ้นั่นเองนะครับแต่ส่วนมากเนี่ยจะเป็นภูมิแพ้ก่อนภูมิแพ้พอเป็นหนักมากๆก็จะเกิดอาการของโรคหอบหืดที่เป็นหนักมากยิ่งขึ้นแล้วกันฟังมานี่ก็คือบอกว่าอุ๊ยจากมลภาวะในอาคารนี่ก็ทำให้แบบร่างกายเรามีปัญหาได้ค่อนข้างเยอะเหมือนกันคราวนี้นอกจากที่หมอจะมีพูดมาเมื่อกี้เนี่ยก็อยากจะให้ผู้ฟังเนี่ยได้รับทราบนิดนึงว่าสิ่งที่อยู่รอบตัวเราเนี่ยจริงๆแล้วมันมีความเป็นพิษที่อาจจะก่อเกิดขึ้นได้มากกว่านี้เช่นอะไรบ้างเช่นการจุดเทียนหอมการจุดเทียนหอมเราก็คิดว่าอุ๊ยเป็นอโรมาเทอราปีอโรมาเทอราปีมันดียังไงก็คือเวลาเราสูดดมเข้าไปอ่ะมันจะผ่านสมองเข้าไปเลยใช่ป่ะเข้าสู่ limbic system มาให้เราความจำดีอารมณ์ดีเป็นต้นอย่างเงี้ยคนผ่อนคลายคนเลยชอบสูดดมประเด็นคือถ้าคุณเลือกเทียนถูกมาอย่างเงี้ยโดยที่เราไม่รู้ว่าเทียนอันเนี้ยทำมาจากอะไรเช่นทำมาจากพาราฟินหรือทำมาจากขี้ผึ้งมันต่างกันนะพาราฟินก็คือแบบว่าเอามาจากพวกน้ำมันปิโตรเลียมเป็นต้นซึ่งพาราฟินพอคุณมีการจุดไฟใช่ไหมแล้วมีการเผาไหม้ประเด็นคือมันก็จะมีสารระเหยออกมาสารระเหยเหล่านี้ก็คือเป็นพิษต่อสุขภาพเพราะมันจะทำให้เป็นนานๆเข้าเป็นสารก่อมะเร็งได้ถ้าระยะสั้นก็เป็นสารก่อภูมิแพ้ที่หมอจะไม่พูดเมื่อกี้เลยสูดดมเข้าไปคันคอไอน้ำตาไหลอะไรพวกนี้ถ้าคนแพ้มากๆก็จะยิ่งหนักขึ้นประเด็นคือคุณต้องเลือกก่อนว่าเทียนที่คุณจะใช้เนี่ยเป็นพาราฟินไหมหรือเป็นขี้ผึ้งคือมันทำมาจากอะไรใช่ถ้าเป็นขี้ผึ้งก็ดีไปอันนี้แค่ตัวเทียนนะอันดับที่2ก็คือกลิ่นอโรมาที่คุณใช้เป็นแบบว่าสังเคราะห์หรือเป็นแบบธรรมชาติกลิ่นมันแยกได้ด้วยเหรอกลิ่นมันแยกได้คือจมูกเราอาจจะแยกไม่ได้นะแต่ตอนที่คุณซื้อคุณต้องเลือกผลิตภัณฑ์นิดนึงว่าแบบว่าถ้าคุณใช้แบบกลิ่นจากธรรมชาติจะค่อนข้างเซฟกลิ่นลาเวนเดอร์กลิ่นอะไรอย่างเงี้ยก็ค่อนข้างโอเคแต่ถ้าคุณใช้แบบว่ากลิ่นสังเคราะห์ก็มีปัญหาเพราะมันจะทำให้มีสารเคมีเนาะอันดับที่3คือไส้เทียนสมัยก่อนอ่ะก็คือว่าเวลาเราจุดเทียนหอมเขาอยากให้แบบว่ามันตรงอย่างเงี้ยพอมันตรงคนสมัยก่อนเขาทำไงรู้ป่ะเขาใส่ตะกั่วเข้าไปในไส้เทียนเพราะนั้นคุณเบิร์นปุ๊บใช่ไหมจุดไฟปุ๊บตะกั่วออกมาจ้าระเหยเลยพอสูดดมเข้าไปนานๆก็มีปัญหาไงแท้งบ้างสมัยก่อนเนาะแบบว่าเด็กไม่ปกติบ้างผู้หญิงก็จะมีปัญหาเรื่องปวดกระดูกปวดตามตัวอย่างเงี้ยฉะนั้นเขาก็เลยออกกฎหมายมาว่าไม่ให้ใส่ตะกั่วในไส้เทียนประเด็นก็คือไม่ใส่ตะกั่วแต่ใส่อย่างอื่นแทนบางคนก็ยังใส่แบบซิงค์สังกะสีเข้าไปแทนอะไรอย่างเงี้ยซึ่งพวกนี้มันก็สูดดมเข้าไปก็อาจจะทำให้มีภาวะพวกภูมิแพ้อะไรต่างๆตามเข้ามาอันนี้แค่เรื่องเทียนหอมเนาะเขาก็
เลยบอกว่าถ้าคุณอยากจะใช้เทียนหอมใช้ได้ไหมใช้ได้1เลือกผลิตภัณฑ์นิดนึง2เวลาการจุดของคุณอ่ะคุณจะต้องอยู่ในที่แห่งนั้นไม่ใช่จุดแล้วคุณก็ออกมาข้างนอกโดยที่คุณไม่ได้สังเกตเพราะว่าเราไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นใช่ปะแล้วก็อันที่3จุดเนี่ยห้ามเกิน4ชั่วโมงเพราะว่าถ้าจุดเกิน4ชั่วโมงมันก็มีงานวิจัยเพราะว่ามันทำให้แบบว่าก่อผลต่อสุขภาพมากยิ่งขึ้นอันนี้ก็เป็นทริคง่ายๆในการเลือกไส้เทียนแล้วก็อีกอันนึงที่สำคัญที่ลืมบอกไปก่อนคุณจะจุดเทียนอะไม่ว่าจะเป็นเทียนอะไรก็ตามพยายามตัดอะไรนะเขาเรียกว่าไส้เทียนก่อนเพราะไส้เทียนบางที่มันจะยาวมากใช่ไหมแล้วพอยาวมันก็ทำให้เกิดแบบสารแบบเผาไหม้ค่อนข้างเยอะแบบไฮโดรคาร์บอนออกมาเยอะอะไรอย่างเงี้ยก็ให้คุณตัดไส้เทียนนิดนึงสั้นหน่อยนึงจะได้ไม่มีการเผาไหม้เยอะก็จุดทุกครั้งตัดทุกครั้งตัดก่อนจุดดีตัดก่อนใช่ไหมตัดก่อนจุดทุกครั้งโอเคเข้าใจเนาะอันนี้ก็เป็นเรื่องเทียนง่ายๆอันดับที่2ที่เจอบ่อยคือธูปนอกจากเทียนแล้วเราก็มีการไหว้ต่างๆไหว้เจ้าไหว้พระไหว้อะไรอย่างเงี้ยคือถ้าคุณจุดข้างนอกไม่เท่าไหร่แต่ถ้าคุณจุดในบ้านอย่างเงี้ยแล้วมันบอกว่าโอ้โหควันเยอะแยะแล้วคุณมีเด็กอีกอย่างเงี้ยก็ทำให้เกิดอันตรายเพราะว่ามัน1ก็เป็น PM เหมือนกันใช่ป่ะแล้วก็2ถ้าคุณมีเด็กเนี่ยทางเดินหายใจเขายังไม่มีการพัฒนาที่ดีและมากพอทำให้อาการเนี่ยจะค่อนข้างรุนแรงกับผู้ใหญ่ก็ยิ่งทำให้เด็กเป็นภูมิแพ้ง่ายไอหอบหืดอีกก็คือควรจะระวังเรื่องการจุดธูปในบ้านแม้กระทั่งการไปสถานที่แบบพวกศาลเจ้าอะไรต่างๆก็ต้องระวังเหมือนกันเนาะอันดับ3ที่คนอาจจะไม่ค่อยพูดถึงก็คือเครื่องถ่ายเอกสารเครื่องถ่ายเอกสารต้องบอกก่อนว่ามันแบบมีทั้งความร้อนมีทั้งหมึกอะไรต่างๆอย่างเงี้ยถ้าคุณไปยืนใกล้ๆอ่ะคุณจะได้สารอะไรหลายๆอย่างสารเคมีไม่ว่าจะเป็นสารจากหมึกเองสารจากสีอัลตราไวโอเลตที่มันมีแสงปุ๊บมาอะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วก็พวกสารระเหยอะไรต่างๆออกมาฉะนั้นเนี่ยการที่คุณมีเครื่องถ่ายเอกสารไม่ว่าจะเป็นในสำนักงานหรือในบ้านคุณควรจะเอาที่มีอากาศถ่ายเทนิดนึงแล้วก็ไม่ปะปนกับคนเยอะๆเพราะว่ามีแบบว่าสารเคมีออกมาค่อนข้างเยอะอันนี้ก็ขอให้เป็นเรื่องระวังสำหรับภัยในอาคารในบ้านละกันเทียนหอมอาจเป็นมลพิษกระตุ้นภูมิแพ้และทำให้ฮอร์โมนเสียสมดุลมันขนาดนั้นเลยเหรอหมอเอมมี่ใช่หลายคนอาจไม่รู้หลายคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยการใช้เทียนหอมเนี่ยมันทำให้ร่างกายเราผ่อนคลายสบายมากยิ่งขึ้นแต่จริงๆแล้วทำไมมันถึงทำให้ฮอร์โมนของเราเสียสมดุลนะหมอเอมมี่จริงๆต้องบอกก่อนว่าถ้าคุณมีเทียนหอมจากขี้ผึ้งเนาะได้จากสารอะไรกันแล้วกลิ่นธรรมชาติเวลาคุณสูดดมเข้าไปอ่ะมันจะผ่านลิมบิกซิสเต็มของสมองถูกปะก็จะทำให้คุณมีบอกว่าอารมณ์ดีความจำดีเกิดการผ่อนคลายเกิดขึ้นประเด็นคือถ้าคุณได้เทียนหอมที่มาจากเป็นแบบพาราฟินเนาะกลิ่นสังเคราะห์อะไรต่างๆพวกนี้มันก็จะมีสารเคมีต่างๆที่ไม่ว่าจะเป็นสารเคมีจากปิโตรเลียมทูเลอีนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเบนซีนต่างๆที่เกิดจากการเผาไหม้แล้วพอสูดดมเข้าไปปุ๊บเนี่ยแทนที่มันจะเข้าไปลิมบิกแล้วทำให้ผ่อนคลายมันทำให้เกิดการสเตรสหรือภาวะเครียดเกิดขึ้นและเกิดการอักเสบในร่างกายพอเกิดภาวะการเครียดและการอักเสบเหล่านี้มันก็ทำให้ฮอร์โมนคอร์ติซอลค่ะของคุณเปลี่ยนไปคอร์ติซอลจากที่มันแบบนิ่งๆสบายๆผ่อนคลายมันก็ปี๊ดขึ้นมาทันทีอย่างเงี้ยพอมันปี๊ดขึ้นมาก็คือมันมีภาวะเครียดเกิดขึ้นในร่างกายแล้วแต่เราอะไม่รู้ตัวไงพอเรามีภาวะเครียดเกิดขึ้นก็ทำให้เกิดการอักเสบได้ง่ายขึ้นเพราะว่าร่างกายมันเสียความสมดุลเกิดไปพอเกิดความเสียสมดุลเหล่านี้ก็ทำให้ฮอร์โมนอื่นๆน่ะมีปัญหาตามมาได้คราวนี้ก็ไม่ว่าคุณจะอาจจะนอนไม่หลับอย่างเงี้ยนอนไม่ดีเกิดภาวะหงุดหงิดโมโหง่ายต่างๆก็ทำให้เกิดขึ้นมาได้อันนี้ก็เลยเป็นเหตุผลว่าทำไมเวลาคุณเลือกเทียนหอมคุณต้องรู้ก่อนว่าคุณจะเลือกเทียนหอมแบบธรรมชาติดีหรือเป็นแบบสารสังเคราะห์ที่ไม่ค่อยโอเคกับร่างกาย PM 2.5 ไม่ได้แค่ทำลายปอดของเราแต่ส่งผลต่อระบบหลอดเลือดหัวใจหลอดเลือดสมองและเพิ่มความเสี่ยงการเป็นโรคอัลไซเมอร์ด้วยคราวนี้ก่อนที่เราจะไปดูโรคต่างๆเราต้องมาเข้าใจกลไกของ PM 2.5 ก่อนคราวนี้ PM 2.5 อย่างที่เราอธิบายตั้งแต่เริ่มต้นแล้วมันลอยอยู่ในอากาศแล้วเราสูดดมมันเข้าไปไอสิ่งที่เราสูดดมมันเข้าไปนี่แหละ 1. มีสารอนุมูลอิสระเยอะมากหรือภาษาอังกฤษเรียกว่า free radical อันที่2คือโลหะหนักเนาะไม่ว่าจากสารเคมีต่างๆหรือสารโลหะหนักที่เราเจอบ่อยไม่ว่าจะเป็นเหล็กทองแดงนะครับแล้วก็แมงกานีสและอันสุดท้ายคือสารระเหยจากเคมีไม่ว่าจะเป็นที่ก่อสร้างเฟอร์นิเจอร์ต่างๆพวกนี้มันปนเปื้อนเข้ามาพร้อมกันแล้วมันก็ไปส่งผลกระทบต่อร่างกายของเราสิ่งที่เกิดขึ้นคืออันแรกเนี่ยมันไปทำให้สารต้านอนุมูลอิสระในร่างกายเราลดลงยกตัวอย่างละกันสารต้านอนุมูลอิสระที่มันลดลงเช่นกลูตาไทโอนหรือ NRF2 อันนี้มันเริ่มลดลงพอลดลงเกิดอะไรขึ้นเซลล์เสื่อมเซลล์ตายได้เร็วมากขึ้นอันที่2คือไปเพิ่มเขาเรียกว่าสาร
inflammation marker ในร่างกายของเราหรือสารการอักเสบในร่างกายที่เพิ่มมากขึ้นการอักเสบพวกนี้มันก็จะทำให้เราเป็นโรคต่างๆถูกไหมครับหมอเอมมี่ใช่ก็เดี๋ยวบอกว่าการที่เราเกิดการอักเสบโดยเฉพาะถ้าเป็นการอักเสบแบบเรื้อรังเช่นเราการสูด PM 2.5 เป็นระยะเวลานานเช่นหลายๆเดือนเป็นปีอย่างเงี้ยค่ะการอักเสบเหล่านี้มันจะทำให้เกิดเซลล์ตายอย่างที่หมอจิมมี่พูดไปคราวนี้บอกว่าจะทำให้เห็นภาพนิดนึงก็คือยกตัวอย่างเคสคนไข้ละกันก็มีคนไข้คุณลุงคนหนึ่งอายุประมาณ50 ปีจริงๆแล้วเขาก็มีคอเลสเตอรอลสูงอยู่แล้วแต่ประเด็นคือมีการเข้าแบบว่าไปอยู่ในโรงงานโรงสีข้าวตอนแรกก็คือมีกินยามีการแบบว่าควบคุมคอเลสเตอรอลได้ค่อนข้างดีคราวนี้พอเขาไปย้ายอยู่ในโรงสีข้าวอ่ะแล้วทำงานในนั้นพอแบบหลายๆเดือนเข้าปรากฏว่าการตรวจเลือดก็คือค่าการอักเสบมากขึ้นคอเลสเตอรอลแบบหนักมากขึ้นแล้วก็ความยืดหยุ่นหัวใจอ่ะลดลงไงแล้วก็เลยว่ามันเกิดอะไรขึ้นก็เลยบอกว่าการที่เขาได้ PM 2.5 เข้าไปสูดดมทุกวันเนี่ยมันเกิดการอักเสบในหลอดเลือดมากยิ่งขึ้นทำให้คอเลสเตอรอลที่มีอยู่ในหลอดเลือดอ่ะมันเกิดการแข็งตัวแล้วก็ไปเกาะในหลอดเลือดทำให้มันอุดตันหรือติดตันได้ง่ายขึ้นก็เลยบอกคุณลุงว่าคุณลุงคะสามารถหลีกเลี่ยงได้ไหมใส่หน้ากากได้ไหมหรือขอย้ายไปทำงานอย่างอื่นที่ไม่อยู่ในโรงสีที่มันแบบปิดได้ไหมจะได้บอกว่ามีปัญหาลดลงก็คุณลุงก็แบบยอมทำตามแล้วก็มีการกินซัพพลีเมนต์บ้างเพราะว่าการที่คุณแบบว่าสูดดม PM เข้าไปมันจะทำให้สารพวกกลูตาไทโอนสารพวกแบบวิตามิน B มันหายไปพอกินเสริมพวกนี้เข้าไปก็ทำให้อาการลดลงการอักเสบลดน้อยลงอย่างเงี้ยก็คือช่วยคุณลุงได้มากยิ่งขึ้นแล้วอีกอันหนึ่งเพิ่งนึกออกได้เมื่อกี้เลยอีกเคสหนึ่งของหมอเหมือนกันก็จะเป็นเคสผู้หญิงอายุประมาณ30 ปีแล้วคือเขาเนี่ยมีปัญหาการมีบุตรคืออยากตั้งครรภ์มากแต่ว่าที่ผ่านมาก็เคยตั้งครรภ์แล้วแท้งไปหลายครั้งแล้วคราวนี้ก็ไปปรึกษาหมอเหมือนกันแล้วเขาก็บอกว่าคุณภาพเรื่องของไข่ของเขามันไม่ค่อยดีเลยผมหมอเองก็แบบทำไมไม่ค่อยดีก็เลยมาซักประวัติปรากฏว่าคนไข้คนนี้เนี่ยคือเขาเกิดมาและทำงานอยู่ในบ้านของเขาเนี่ยเป็นอู่ซ่อมรถคือข้างล่างเป็นที่ทำงานที่ซ่อมรถต่างๆแล้วเขาพักอยู่ข้างบนตั้งแต่เด็กจนโตเลยคราวนี้ถึงแม้ว่าเขาไม่ได้เป็นช่างเนาะมานั่งซ่อมเองแต่ไม่ว่าจะเป็นควันรถหรือว่าสีรถหรือว่าอะไรต่างๆอุปกรณ์เหล็กทั้งหลายเนี่ยเขาอาจจะได้มันเข้าไปโดยที่เขาไม่รู้ตัวการสูดดมมันคือมลพิษในอาคารเนาะคราวนี้ไอสารพวกนี้แหละมันก็เลยทำให้คุณภาพเกรดของไข่ของเขามันไม่ดีแต่ต้องบอกก่อนว่าคำแนะนำอันแรกที่เราต้องแนะนำคนไข้คือถ้าเป็นไปได้ย้ายบ้านถูกไหมย้ายออกไปเลยย้ายออกไปเลยเพราะว่าถ้าคุณยังอยู่ที่เดิมคุณยังได้มันอยู่ทุกวันถ้าคุณทำได้เหมือนคุณมีบ้านที่2หรือว่าคุณมีคอนโดหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ให้ไปอยู่ที่นั่นก่อนละกันแต่ต้องบอกก่อนว่าถึงย้ายไปอยู่ที่ใหม่มลพิษที่คุณสะสมมาทั้งชีวิตมันยังอยู่กับคุณนะใช่ไม่ได้แบบว่าย้ายที่ใหม่ปุ๊บหายไปเลยเป็นไปไม่ได้เพราะฉะนั้นเคสคนนี้คือเขาก็ย้ายออกไปนะครับเนาะแล้วก็เรามาตรวจมันยังมีสารอักเสบเมื่อกี้เหมือนกันเลยสารอักเสบเยอะมากแล้วก็มลพิษที่เคมีต่างๆที่เขาได้มาจากการอู่ซ่อมรถเนี่ยมันก็เยอะเราก็เลยมาทำการดีท็อกเอาของเสียต่างๆออกแล้วปรับทำให้การอักเสบหรือสารต้านอนุมูลอิสระในร่างกายของเขาเพิ่มมากขึ้นแต่มันไม่ได้แป๊บเดียวนะใช้เวลาเขาอยู่มาทั้ง30 ปีจะให้มารักษาภายใน1 เดือนหายเนี่ยเป็นไปไม่ได้มันก็ใช้เวลาเป็นปีเหมือนกันประมาณ 1-2 ปีนะครับเนาะในการกว่าจะเอาสารพวกนี้ออกไปทั้งหมดแล้วสุดท้ายเนี่ยเขาก็สามารถตั้งครรภ์ได้อันนี้ก็คือว่าถือเป็นเรื่องที่ดีคราวนี้เนี่ยเมื่อกี้พูดไปถึงเรื่องของอันแรกแล้วก็คือเรื่องของที่ทำให้เซลล์ตายนะครับเนาะก็คือสารต้านอนุมูลอิสระที่มันลดน้อยลงนะครับและเกิดจากฟรีแรดิคอลที่เพิ่มมากขึ้นอันที่2ก็คือเกิดจากสารอักเสบที่เพิ่มมากขึ้นนะครับอันที่3เนี่ยก็คือการทำลายของ DNA ในร่างกายของเราหรือเราเรียกว่า genotoxicity ละกันใช่อันนี้ก็ขอเจาะลึกนิดนึงก็คืออย่างที่เคยพูดไปในของ Ask Doctor เนาะว่า EP 1เกี่ยวกับการสูดดม PM 2.5 โดยเฉพาะผู้หญิงเอเชียเข้าไปเป็นประจำโดยที่ไม่เคยสูบบุหรี่จะทำให้ยีนที่ชื่อ EGFR มีการเปลี่ยนแปลงไปเมื่อยีนตัวนี้มีการเปลี่ยนแปลงไปจะทำให้ผู้หญิงกลุ่มนี้เป็นมะเร็งปอดได้เขาก็เลยบอกว่าทำไมฉันไม่เคยสูบบุหรี่เลยฉันถึงเป็นมะเร็งปอดก็อย่างที่เราคุยกันตั้งแต่ต้นว่าถึงคุณจะไม่สูบบุหรี่นะการที่คุณสูบ PM ก็มากกว่าการสูบบุหรี่เสียอีกก็เลยทำให้บอกว่าการสูบ PM ไม่ใช่การสูด PM เนี่ยทำให้คุณเป็นมะเร็งปอดและเป็นมะเร็งอื่นๆได้เช่นเดียวกันคราวนี้หมอเอ็มรู้ไหมว่าปี2557คนตายเร็วมากขึ้นจาก PM 2.5 กี่คนทั่วโลก2557เลยเหรอใช่มัน10 ปีแล้วนะจิมมี่10 ปีที่แล้วถึงล้านไหม3.7 ล้านคน 3.7 ที่ตายเร็วมากขึ้นจากมลพิษ PM 2.5 อันนั้น10 ปีที่แล้วนะ10 ปีที่แล้วถ้าปัจจุบันก็อาจจะมากขึ้นกว่านั้นอาจจะมากขึ้นอันนี้คือองค์กร WHO เขารายงานออกมา
ทารกกว่า1ล้านคนเสียชีวิตในครรภ์แม่เพราะมลพิษในอากาศอันนี้น่ากลัวและเป็นอันตรายมากใน1ล้านคนเนี่ยครึ่งหนึ่งเขาบอกว่ามันเกิดจากที่คุณแม่เนี่ยสูด PM 2.5 เข้าไปในขณะที่ตั้งครรภ์คราวนี้ไอ PM 2.5 เนี่ยที่คุณแม่สูดเข้าไปเนี่ยสามารถเจอในปอดและในสมองของทารกคนนั้นด้วยสิ่งที่จะเกิดกับคุณแม่ที่ตั้งครรภ์อยู่ตอนนั้นเนี่ย1ทำให้แท้งเด็กได้ง่ายมากขึ้น2เด็กที่เกิดมาเนี่ยจะมีน้ำหนักต่ำกว่าปกติอันที่3เนี่ยก็จะทำให้คลอดเร็วก่อนกำหนดและสุดท้ายเนี่ยทำให้เด็กที่อยู่ในครรภ์มีการพัฒนาสมองได้ช้ามากกว่าเดิมอีกแต่กลไกของ PM 2.5 ที่มันเข้าไปในร่างกายของคุณแม่กับเด็กเนี่ยเรายังไม่รู้กลไกจริงๆนะครับเนาะแต่เขาบอกว่าไอ้มลพิษทางอากาศเนี่ยมันไปลดการส่งถ่ายออกซิเจนจากคุณแม่ไปสู่เด็กเลยทำให้เด็กพวกนี้มีอัตราการเสียชีวิตที่มากยิ่งขึ้นแล้วกัน PM 2.5 เป็นฆาตกรเงียบค่อยๆเข้าร่างกายของเราทำลายเราทีละนิดแต่ถ้าเรารู้ทันมันก่อนเราสามารถชนะมันได้เริ่มต้นที่การป้องกันครับไม่ว่าจะเป็นรถติดอุตสาหกรรมอันนี้เราแก้ได้ยากมากหรือจะให้ย้ายไปอยู่ต่างจังหวัดก็เจอปัญหาเผาป่าอยู่ดีเพราะฉะนั้นเนี่ยดีที่สุดเลยในการป้องกัน PM 2.5 คือเราต้องป้องกันตัวเองหรือหลีกเลี่ยงนั่นเองครับใช่อันดับแรกเลยในการป้องกันนี่ก็คือการหลีกเลี่ยงเช่นถ้าคุณรู้ว่าวันนี้คุณเช็คแอปเรียบร้อยแล้วว่าบอกว่าวันนี้ PM ค่อนข้างเยอะจากที่เราบอกว่ามีว่าวันนี้เราจะไปแบบวิ่งกันข้างนอกคุณก็คุณหลีกเลี่ยงการวิ่งเนาะเพราะการหลีกเลี่ยงเนี่ยจะเป็นการที่ทำให้คุณไม่ต้องสูดดม PM 2.5 เข้าไปฉะนั้นคุณควรจะเช็คก่อนว่าวันนั้นน่ะมันมี PM เยอะไหมแล้วถ้า PM เยอะก็ควรจะหลีกเลี่ยงมันซะแล้วอย่างที่2ก็คือการใส่มาสก์หรือหน้ากากอนามัยนั่นเองซึ่งปัจจุบันเนี่ยคือหลายๆคนก็เคยใส่มาแล้วช่วงโควิดถูกไหมครับเนาะทุกคนเนี่ยตอนโควิดต้องใส่ตลอดเวลาอยู่แล้วก็หมออยากแนะนำว่าถ้าวันไหนหรือที่ PM 2.5 มันเยอะๆเนี่ยคุณก็ควรใส่ตัวหน้ากากอนามัยเนาะแต่ถ้าดีที่สุดละกันก็คือ N95 คือตัว N95 เป็นหน้ากากที่สามารถกรองเรื่องของอนุภาค PM 2.5 ได้ค่อนข้างดีแต่ปัจจุบันน่ะเราจะเห็นได้ว่าไม่ว่าจะประเทศไหนหรือร้านค้าไหนเนี่ยขายหน้ากากเต็มไปหมดเลยแล้วเราจะดูได้ไงว่าอันไหนมันมีคุณภาพอันไหนมันเป็นใส่เล่นๆใส่เฉยๆหรือว่าใส่เพื่อแฟชั่นถูกไหมก็ให้ดูรายละเอียดดีๆว่าอันนี้มันมีคุณภาพจริงหรือเปล่านะครับเนาะก็เดี๋ยวเราจะใส่ลิงก์เข้ามาด้านล่างนี้แล้วกันนะครับว่าอันไหนเนี่ยมันมีคุณภาพสำหรับการป้องกัน PM 2.52การเลือกเครื่องกรองอากาศก็คือเกี่ยวกับการเลือกไส้กรองเนาะเพราะว่าการไส้กรองมันก็จะมีแบบหลากหลายมากๆเลยคราวนี้คุณต้องเลือกก่อนว่าไส้กรองของคุณต้องการกรองแบบไหนเช่นถ้าคุณต้องการเครื่องกรองที่สามารถกรองโมเลกุลที่มีขนาดอุณหภาคเล็กๆได้ 0.1 ไมครอนอย่างเงี้ยคุณต้องเลือกไส้กรองที่มีประสิทธิภาพเช่น HEPA H13 เป็นต้นเพราะว่ามันสามารถกรองสิ่งเหล่านี้ได้ถึง 99.95% แต่ว่าถ้าคุณเลือกอย่างอื่นเนี่ยมันอาจจะกรองได้ไม่ถึงกรองได้แค่แบบ3กรองได้แค่4อย่างเงี้ยคุณก็ไม่สามารถกรอง PM 2.5 ได้ก็เลยขอให้ดูรายละเอียดสเปคนิดนึงว่าเครื่องกรองรุ่นนี้มันสามารถกรองได้ถึงขนาดนั้นไหมกรองได้นานเท่าไหร่เพราะว่าคุณจะได้แบบว่าตัดสินใจได้ว่ามันโอเคหรือเปล่าเมื่อกี้ที่หมอเอมมี่ได้พูดเกี่ยวกับเรื่องเครื่องกรองอากาศวันนี้ก็ขอขอบคุณไดสันที่ส่งเครื่องกรองอากาศรุ่นไดสัน BP04 มาใช้ในคลินิกของเรานะครับอยู่ด้านหลังหมอนี่เองเดี๋ยวจะอินเสิร์ตภาพไว้ให้ดูนะครับรุ่นนี้เนี่ยเหมาะกับคลินิกเรามากๆเพราะเราถ่ายทำอยู่ใจกลางเมืองย่านสีลมฝุ่นเยอะมากๆแล้วมันจำเป็นที่ต้องใช้เครื่องกรองที่กรองได้แบบละเอียดนอกเหนือจากนั้นหมอก็มีคนไข้ที่เป็นภูมิแพ้ค่อนข้างเยอะครับรุ่นนี้เป็น HEPA H13 ซึ่งสามารถกรองฝุ่นอนุภาคเล็กมากๆแบบที่หมอเอมี่อธิบายมามันสามารถกระจายอากาศในห้องโถงหรือห้องขนาดใหญ่ประมาณ100ตารางเมตรในขณะที่เราถ่ายทำพอดแคสต์เราก็เปิดมันตลอดเวลานะแต่เสียงมันเงียบมากจนหมอลืมไปว่าเปิดมันหรือเปล่าอันนี้ตั้งไว้เป็นโหมดอัตโนมัติซึ่งมันสามารถคำนวณและจับฝุ่นได้แบบเรียลไทม์และรายงานผลในแอป My Dyson ตัวกรองอากาศรุ่นนี้1ตัวใช้ได้ถึง5ปีคุณไม่ต้องเปลี่ยนมันบ่อยและเขาก็แถมมาให้1ตัวนะครับสำหรับคนที่อยู่ที่บ้านก็สามารถเชื่อมต่อกับระบบฟอกอากาศในบ้านแบบอัจฉริยะโดยการใช้เสียงครับเครื่องนี้เงียบจริงไม่ได้ยินเสียงเลยคราวนี้ขอทบทวนนิดนึงว่านอกจากการที่เราจะแบบว่าป้องกันตัวเองจาก PM 2.5 ก็คือ1เหมือนกับว่าหลีกเลี่ยงใช่ไหม PM 2.5 2ก็คือการใส่หน้ากากอนามัย3เครื่องฟอกอากาศเนาะที่เราบอกไปแล้วต่อมาก็คือการพักผ่อนให้เพียงพอการพักผ่อนให้เพียงพอนี่หมายถึงว่าคุณต้องนอนหลับให้ได้สนิทเนาะคุณภาพการนอนได้ดีแล้วก็ชั่วโมงการนอนให้ถึงปกติแล้วก็บอกว่านอนให้ได้ประมาณ 7-9 ชั่วโมงต่อวันเพราะอะไรเพราะว่าเมื่อการที่คุณนอนหลับให้สนิทสมองคุณจะหดตัวลงประมาณ 60% เมื่อคุณหดตัวลงประมาณ 60% จะทำให้ lymphatic system ในสมองก็
คือระบบการชะล้างของเสียในสมองเนี่ยสามารถทำงานแล้วก็ขับของเสียจากสมองได้ดียิ่งขึ้นเมื่อคุณขับของเสียจากสมองคุณก็สามารถซ่อมแซมเนาะการอักเสบอะไรต่างๆที่อาจจะเกิดจาก PM 2.5 แล้วก็เป็นการป้องกันที่ไม่ให้เกิดโรคหลอดเลือดในสมองได้เป็นต้นครั้งนี้ก็คือนอกจากการหลับที่สนิทแล้วเนี่ยก็มันจะมีโกรทฮอร์โมนหลั่งออกมาใช่ไหมโกรทฮอร์โมนก็ยังสามารถซ่อมแซมส่วนอื่นๆของร่างกายได้เนาะทำให้ร่างกายเราเนี่ยสามารถฟื้นฟูจากการที่ PM 2.5 มันทำให้ร่างกายมันเสื่อมสภาพหรือเกิดการอักเสบได้คราวนี้อันถัดมาก็คือการออกกำลังกายการออกกำลังกายเนี่ยมันก็จะมีหลายรูปแบบมากเลยแต่ว่าประเด็นคือการที่เราจะออกกำลังกายทำยังไงให้ได้เหงื่อออกให้ได้เหมือนกับการสูบเลือดของในแบบว่าหลอดเลือดหัวใจและปอดได้ดียิ่งขึ้นเพื่อที่จะขับของเสียจากอวัยวะต่างๆเหล่านี้ที่เราพูดมาว่า PM 2.5 มันเข้าไปแล้วก็สะสมใช่ไหมมันก็สามารถช่วยขับออกได้ดีๆขึ้นทำให้การอักเสบลดน้อยลงได้มากขึ้นแต่ว่าคุณต้องออกกำลังกายที่เหมาะสมกับวัยแล้วก็สุขภาพของคุณอีกอันหนึ่งที่หมอมีพูดมาก็คือเรื่องของการเหงื่อออกถูกไหมถ้าคนที่เขาไม่มีเวลาออกกำลังกายหมอก็แนะนำว่าซาวน่าสิเพราะการที่คุณเข้าไปในนั่งในซาวน่ามันร้อนมากถูกไหมเวลาที่อากาศมันร้อนมากๆในห้องซาวน่าเนี่ยหลอดเลือดมันขยายมันเกิดการสูบฉีดแล้วเหงื่อคุณก็ออกไอตอนที่ซาวน่าเนี่ยเป็นอะไรที่ดีที่สุดในการขับของเสียออกจากร่างกายเพราะเหงื่อที่มันออกมาคือมันเอาของเสียออกมาด้วยเขาก็เลยแนะนำว่าสำหรับคนที่สุขภาพแข็งแรงก่อนนะไม่ใช่ว่าเป็นโรคนู้นแล้วจะไปนั่งซาวน่าเดี๋ยวคุณจะเป็นลมเป็นแรงอะไรก็ได้นะครับเนาะถ้าคุณสุขภาพแข็งแรงดีและต้องรู้ว่าเฮ้ยเรามีความเสี่ยงที่เจอ PM 2.5 ก็ให้ไปเข้าซาวน่าก็ได้นะครับน้อยๆทำอาทิตย์ละ 3-4 ครั้งครั้งหนึ่งก็ประมาณ 30-40 นาทีแต่อย่าลืมให้ดื่มน้ำบ่อยๆเพราะว่าเดี๋ยวคุณเป็นลมความดันมันตกได้ละกันอันนี้ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่สามารถเอาของเสียออกในร่างกายเราแบบธรรมชาติคราวนี้เรื่องของอาหารบ้างละกันมันก็จะมีอาหารหลากหลายชนิดคือหมอก็ไม่อยากมาพูดเรื่องอาหารซ้ำๆเนาะเพราะต้องกินหลากหลายสีต้องกินผักอะไรอย่างนี้แต่ขอเจาะจงเลยละกันมันก็จะมีสารที่เรียกว่าซัลเฟอราเฟนสารนี้เจอมากที่สุดใน3ผักละกันอันหนึ่งคือกระหล่ำปีเขียวอันที่2คือบรอกโคลีอันที่3คือกระหล่ำดาว3ผักอันนี้มีสารซัลเฟอราเฟนเยอะมากๆซึ่งสารนี้ช่วยในการขับของเสียออกจากร่างกายทำให้ตับของเราทำงานได้ดีมากขึ้นลดความดันลดเรื่องของคอเลสเตอรอล LDL ไขมันเลวในร่างกายของเราแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือลดการอักเสบในร่างกายสำหรับนอกจากผักแล้วพูดถึงเรื่องของสมุนไพรด้วยละกันสมุนไพรไทยเนี่ยก็มีหน้าที่ในการเอาของเสียโดยเฉพาะ PM 2.5 อยู่ด้วยกัน4ตัวอันแรกก็คืออันดับ1คือขมิ้นชันอยู่แล้วทุกคนรู้อยู่แล้วว่าขมิ้นชันมันดีขนาดไหนมันลดการอักเสบอันที่2คือล้างจืดหมอไม่เคยได้ยินล้างจืดไหมล้างจืดก็คือช่วยล้างสารพิษออกจากร่างกายเรื่องของไอเรื่องของการคัดจมูกต่างๆก็ค่อนข้างได้ดีอันที่3คือมะขามป้อมก็คือสามารถลดการอักเสบเพิ่มสารต้านอนุมูลอิสระตัวสุดท้ายที่คนใช้บ่อยมากในช่วงโควิดคือฟ้าทลายโจรนั่นเองฟ้าทลายโจรเนี่ยช่วยลดการอักเสบแล้วก็เพิ่มภูมิคุ้มกันในร่างกายของเรายังไงก็ตามก็คือการที่เราใช้สมุนไพรเนี่ยก็ขอให้ระมัดระวังด้วยว่าคุณอาจจะไม่สามารถใช้ได้ต่อเนื่องเนาะโดยเฉพาะคนที่มีปัญหาโรคตับและโรคไตควรที่จะปรึกษาแพทย์ก่อนใช้คราวนี้ก็ขอพูดเกี่ยวกับเรื่องของอาหารเสริมหน่อยละกันเนาะเมื่อกี้ที่พูดเกี่ยวกับสมุนไพรไปแล้วอาหารเสริมตัวแรกที่อยากแนะนำก็คือ NAC/NAC หรือ N-acetylcysteine นะคะก็เป็นสามารถสารตั้งต้นที่สามารถทำให้ตับเราเนี่ยผลิตกลูตาไทโอนได้มากขึ้นเป็นสารต้านอนุมูลอิสระนั่นเองเรารู้อยู่แล้วว่า PM 2.5 ทำให้เกิดการอักเสบเนาะตัวนี้ก็เลยทำให้ลดการอักเสบนั่นเองนะคะอันที่2ค่ะที่อยากแนะนำก็คือเป็นพวกวิตามิน B complex เพราะว่าอะไรเพราะว่าเมื่อคุณมีแบบว่า PM 2.5 ค่อนข้างเยอะทำให้เกิดการอักเสบง่ายจะทำให้เราขาดพวกวิตามิน B ค่อนข้างง่ายก็เลยแนะนำเป็นพูด B complex หรือ B รวมไปละกันตัวสุดท้ายที่อยากพูดวันนี้ก็คือวิตามิน C ง่ายๆละกันเพราะว่าเรารู้แล้วว่าทำให้เกิดสารต้านอนุมูลอิสระของ PM ใช่ไหมวิตามิน C ก็คือเป็นแอนตี้ออกซิแดนต์เนาะหรือลดการอักเสบนั่นเองนะคะก็การที่คุณกินวิตามินซีเนาะประมาณ 1,000 มิลลิกรัมต่อวันนะคะก็สามารถช่วยลดพวกนี้ได้แล้วค่ะคราวนี้อย่างที่เราพูดมาทั้งหมดตั้งแต่ต้นเทปเลยก็คือว่าความอันตรายของ PM 2.5 ที่ทำให้เกิดอันตรายต่างๆเนาะการที่เราจะป้องกันตัวเองป้องกันได้ยังไงการที่เราสามารถเลือกกินอาหารเสริมได้ยังไงนะคะแล้วก็การพักผ่อนสุดท้ายไม่อยากให้ลืมเรื่องการกินน้ำด้วยนิดนึงการกินน้ำก็สำคัญเพราะว่าช่วยการชะล้างอะไรต่างๆได้ด้วยคราวนี้ก็เลยอยากให้ทุกคนนะคะสามารถหันมาดูแลรักษาตัวเองนะคะเอาใจใส่
ตัวเองนิดนึงถ้ามีอาการอะไรผิดปกติหรือว่าเราสามารถสังเกตตัวเองได้เช่นคันตาคัดจมูกเนาะไอผิดปกติต่างๆเรื้อรังเนี่ยไปพบแพทย์ดีกว่าเผื่อว่าเราอาจจะแพ้มากหรือมีปฏิกิริยามากเนี่ยควรจะต้องรักษาด้วยยาค่ะและนี่คือรายการ Dr. Talk Podcast ที่หมอและผู้เชี่ยวชาญทางด้านสุขภาพจะมาพูดคุยประเด็นเรื่องสุขภาพต่างๆถ้าชอบคอนเทนต์แนวนี้ฝากกดไลค์และ Subscribe เป็นกำลังใจให้หมอทั้งสองคนด้วยนะครับสวัสดีครับสวัสดีค่ะ